กับคำว่านายกรัฐมนตรีมี attitude ยังไงคะการที่จะเป็นผู้นำประเทศแล้วประชาชนไม่เชื่อมั่นเนี่ยมันก็บริหารจัดการยากมันก็จะเป็นแค่ชื่อตำแหน่ง title อยู่ข้างหน้าว่าเป็น PM แล้วก็ชื่อตามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนไม่ได้รู้สึกอยากจะตาม ลูกอายุ0ถึง12ปี13ปีตอนที่เขายังต้องการเราอยู่ก็อยากจะเป็นพ่อที่ active ให้กับเขาในทุกช่วงที่เขาจนได้จนกระทั่งเขาบอกว่าโอเคละพ่อไม่ต้องมายุ่งแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้เขา9เลยมันก็เลยแค่3ปีเอง แล้วแดดดี้ก็จะกลับไปเปรี้ยวเหมือนเดิม มีความกลัวเกิดขึ้นไหมกับเรื่องนี้หรือว่าจริงๆแล้วมองมันเป็นแบบเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วกลัวเจ็บไม่กลัวตายแล้วก็กลัวตายไปแล้วยังประเทศไทยยังเหมือนเดิมอย่างที่ตอบเมื่อกี้ครีเอทีฟเปิดรูปเมื่อ2 ปีที่แล้วเร็วมากคุณไปด้วยนะใช่ไหมผมจำได้จะเร็วก็เร็วจะช้าจะช้า มาเลยเรามาลุยกันดีกว่าค่ะเราจะพูดในประเด็นเรื่องความตายอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะค่อยเป็นค่อยไปขออินโทรก่อนว่าวันนี้เป็นวันที่พี่รู้สึกยังไงบ้างคะอยากเช็คอินนิดนึงวันนี้ตื่นเช้าไปออกรายการพี่สรยุทธ์เพราะฉะนั้นก็นั่งรถมานี่ก็หลับมาแล้วก็เลยเพิ่งตื่นตอนนี้ก็เลยยังจะรู้สึกเบลอๆนิดหน่อยซึ่งนี่ถือว่าเป็นสเตจปกติของแต่ละวันของพี่เป็นเรื่องธรรมดาของคนแก่ที่นอนกลางวันเซียสตามันสเปนเนี่ยอ๋อใช่สเปนนอนกลางวันจริงก็ใช่ผมรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตดีขึ้นแล้วก็เป็นอะไรที่ทำได้บ่อยมากขึ้นตั้งแต่เมื่อเราเจอกัน2 ปีที่แล้วอะตอนที่มันหาเสียงเยอะๆแล้วก็มีหลายไม้มีหลายรายการเนี่ยพอมันได้หลับสักครึ่งชั่วโมงยิบหนึ่งพอมันตื่นขึ้นมามันก็จะรู้สึก fresh แล้วชีวิตพี่ทีมช่วงเนี้ยมันเป็นมูดประมาณไหนมันไลฟ์ลี่ขึ้นว่ะมันไม่ค่อยเครียดแล้วมันอยู่สเตจไหนของเราคะก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็เบาใจมากๆมันเหมือนกับว่าเราได้ผ่านในช่วงชีวิตในช่วง44 ปีก่อนหน้านี้มามันได้รู้สึกพิสูจน์ตัวเองแล้วตอนเป็นเด็กหน่อยเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าจะพิสูจน์ตัวเองได้เมื่อได้รับความยอมรับจากคนอื่นได้ทำงานที่ตัวเองอยากได้เรียนหนังสือในตัวเองที่แบบอยากได้แล้วก็รู้สึกว่าโอเคเอาไม้บรรทัดของคนอื่นมาวัดเราแล้วเราก็จะรู้สึกดีแต่พอมาช่วงหลังๆนี่โดยเฉพาะหลังเริ่มเล่นการเมืองอะไรเงี้ยเริ่มรู้สึกว่าเป็นไม้บรรทัดของตัวเองที่วัดละมันไม่ได้เป็น satisfaction แล้วมันเป็น satisfy แล้วมันไม่ได้เป็น success แล้วมันเป็น satisfaction แทนมันเลยรู้สึกว่าแบบโอเคก็ได้พิสูจน์แล้วว่าพรรคการเมืองที่เพิ่งเริ่มตั้งขึ้นมากับหัวหน้าขึ้นมาเป็นครั้งแรกแคนดิเดตนายกครั้งแรกก็พิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าชนะได้สำเร็จแล้วอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่ารู้สึกเบาใจแต่ว่าในเรื่องเกี่ยวกับภาพรวมการเมืองใหญ่ๆก็มีเรื่องน่ากังวลเยอะพอสมควรพอมาตอนนี้เนี่ยมันเลยก็เดินทางเยอะแต่ก็ยังมีเวลามาตีแบกกับซอยจูนะเพราะฉะนั้นอย่ามาโทษพี่ ก็คือเดินทางกรุงเทพบอสตันบ่อยมันก็เจ็ตแลก24 ชั่วโมงกลับไปกลับมาเนี่ยแต่ว่ามันก็มีความสุขตรงที่ว่าได้อยู่กับคนรุ่นใหม่ก็คือได้อยู่กับคนที่กำลังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ในความรู้สึกแบบเป็นคนที่ยังมีความหวังว่าพอเรียนจบกลับไปจะไปทำอะไรยังไงต่ออะไรพวกนี้มันก็แบบเป็น next gen leaders ที่มันทำให้เหมือนกับว่าเรายังมีกำลังใจในการทำมันไม่น่าเบื่อในสภาบางครั้งมันก็น่าเบื่อหรือเป็นนักการเมืองมันก็น่าเบื่อตรงที่ว่าบางคนเขาอยู่มานานแล้วก็อนาคตอาจจะไม่ได้มีมากแล้วเขาก็จะมองคิดถึงแต่อดีตไม่ค่อยคิดถึงอนาคตพอไปอยู่กับคนรุ่นนี้เขามีแต่อนาคตอดีตเขายังน้อยเนี่ยมันยังเต็มไปด้วยอารมณ์ที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ยังมีอารมณ์ของ possibilities ไม่ใช่เฉพาะเด็กไทยที่นู่นนะแต่ว่าเด็กประเทศอื่นทุกคนเขาก็มีความหวังว่าเขาอยากจะกลับไปทำอย่างนี้กับประเทศเขาอยากจะทำอย่างนี้กับชีวิตเขายังมีความฝันที่ยังอยากจะตามอยู่อะไรพวกนี้มันก็น่าสนใจแล้วก็ที่น่าสนใจอีกก็คือว่ามันมีอะไรที่ตอนอยู่เมืองไทยแล้วแบบไม่รู้เรื่องอ่ะตอนอยู่เมืองไทยเรายังเป็นคนที่ต้องลุกขึ้นอภิปรายเป็นคนพูดมีคนประชุมเราพูดเยอะพอมันได้ไปอยู่ที่นู่นเรากลายเป็นคนฟังแล้วไงไปเจอคนที่อยู่ในวงการศิลปะวงการบันเทิงอย่างนี้ที่นิวยอร์กอ่ะพอเขาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมันไปถึงไหนกันแล้วโลกมันไปถึงไหนกันแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ creativity หรือว่าเรื่อง innovation เป็นเรื่องเกี่ยวกับ AI หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับ entertainment business ที่มันอัปเดตไปเรื่อยๆอ่ะ high tech high touch อะไรพวกนี้คือการที่อยู่ในห้องแล้วเราเป็นคนพูดเยอะอยู่คนเดียวนำประชุมอยู่อย่างเดียวอ่ะมันกำลัง repeat ในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วอ่ะอันนี้มันเหมือนเป็นพื้นที่ใหม่ใช่พอมันไปเจอพื้นที่ใหม่ที่
คนอื่นเขารู้เยอะกว่าเราแล้วพอเราได้เริ่มนั่งฟังเป็นคนที่ฟังเขาบ้างแล้วอะมันเลยแบบตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นี่เองตอนนั้นมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยมันก็เลยได้แอบสอบอะไรใหม่ๆงั้นขอเทียบกันนิดนึงเพราะว่าตะกี้พอพี่พูดเรื่องไม้บรรทัดที่บอกว่าเรามีไม้บรรทัดที่เปลี่ยนไปขอย้อนกลับไปพี่ทิมตอนเด็กพี่ทิมวัยเด็กเป็นเด็กยังไงคะเป็นเด็กฟังแต่ยังไม่เชื่อคือจะเป็นรูปแบบที่แบบว่าไม่ค่อยเถียงไม่ค่อยแสดงออกแต่ว่าเรายึดในแนวทางว่าเราจะทำแบบนี้ใครอย่ามายุ่งอันนี้คือในสมุดพกตอนเด็กๆที่เขาเขียนมาเรื่องเงียบได้ไหมไม่รู้สิแต่ก็คือไม่มั่นใจในตัวเองว่าตัวเองทำได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องทำอะไรประมาณนี้จำได้ว่าตอนเด็กๆก็คือจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าหรือมีความหมายไม่ได้ที่หนึ่งเต็มที่กับการแข่งขันตลอดเวลาอะไรเงี้ยพอมันโตขึ้นมาถึงวัยหนึ่งผมก็คิดว่าทุกคนก็จะเป็นเหมือนกันก็คือแบบว่าช่างแม่งอะไรเงี้ยก็จะกลายเป็นว่าเอาให้ตัวเองพอใจดีกว่าเริ่มแบบว่ามาแข่งกับตัวเองเมื่อวานการที่จะแข่งกับคนอื่นพอตอนนี้เรารู้สึกให้มันเบาลงตั้งเยอะเลยเนาะมันกับชีวิตมันก็จะสั่งสอนตัวเราเองว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นที่หนึ่งตลอดไปไม่งั้นตอนเด็กๆเนี่ยเล่นกีฬาที่แข่งที่นู่นที่นี่อะไรนี่คือแบบเอาเป็นเอาตายพอไม่ได้ที่หนึ่งแล้วมันฟูมไฟล์สอบคะแนนตกไม่ได้แต่ว่ามันมาถึงจุดที่ฝึกได้ว่าขีดเส้นถ้าเราเดินข้ามไปแล้วเนี่ยเราก็จะลืมอดีตไม่สนใจแล้วก็จะมาค่อยดูที่ว่าเราทำผิดพลาดตรงไหนทำไมเราถึงได้แพ้แต่มันก็จะมีช่วงที่แบบวัยรุ่นมากๆอันนี้จะกับฟาดกับเฟียดเอาไม้ฟาดพื้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แต่ว่าการที่เราเล่นกีฬาบ่อยๆมันก็จะมีโค้ชที่จะต้องสอนเรื่องวิธีการบริหารจิตใจว่าโอเคตอนนี้คุณจะฟาดเฟียดอะไรเรื่องของคุณไปเลยนะแต่ว่าตอนนี้คุณมี imaginary line ที่คุณกำลังขีดอยู่คุณพร้อมเมื่อไหร่คุณค่อยเดินข้ามมาแต่เมื่อคุณข้ามมาแล้วนั่นน่ะคุณจะเลิกใช้อารมณ์แล้วก็มาดูซิว่าคุณผิดพลาดตรงไหนเล่นกีฬาผิดพลาดตรงไหนซ้อมผิดพลาดตรงไหนค่อยๆแก้ให้มันกลับมาได้ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เราพอเป็นนักกีฬาเล่นกีฬาบ่อยๆนั่นน่ะมันก็จะช่วยทำให้ได้แล้วการที่พี่ทิมเป็นพี่ชายคนโตพี่รู้สึกว่าพี่ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบหรือว่าต้องแบกอะไรไว้ในฐานะพี่คนโตไหมคะไม่นะผมรู้สึกว่าน้องชายผมก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบด้วยตัวของเขาเองแล้วเขาก็เป็นคนที่เก่งก็เลยไม่ได้ความรู้สึกว่าเป็นพี่น้องเหมือนเป็นพี่กับน้องเหมือนมันเป็นพาร์ทเนอร์กับพาร์ทเนอร์ที่ช่วยกันคิดว่าโอเคผัดกันดูแลคุณแม่ยังไงทำธุรกิจร่วมกันยังไงรู้สึกว่ามันเป็นอีควอพาร์ทเนอร์มากกว่าว่าเฮ้ยเราเป็นพี่เราต้องทำแล้วก็น้องคอยตามบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราไว้ใจได้เชื่อใจได้ว่าเขาเป็นคนที่จะดูแลพี่พิมพ์ตอนที่พี่อยู่บอสตันก็เป็นน้องชายพี่ดูแลตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยกันบริหารจัดการสถานการณ์ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยากรู้ว่าถ้าพี่ทิมเป็นคนที่มีปัญหาทุกข์ใจอะไรสักอย่างพี่เป็นคนแบบยกหูหาเพื่อนไหมพี่แบบว่าแก้ทุกวันไม่ปล่อยให้คาราคาซังคือการที่เราจะอันวายตัวเองได้เนี่ยสุดท้ายที่สุดแล้วสำหรับพี่เนี่ยคือการที่เขียนที่มันคิดวนอยู่ในหัวลงกระดาษแล้วก็ฉีกกระดาษนั้นทิ้งเลยเป็นแอคชั่นเลยเป็นแอคชั่นเลยก็คือเขียนไปเรื่อยเลยแบบ 7-8 นาทีเขียน mind dump ไปเรื่อยๆแล้วก็จะเก็บไว้หรือจะฉีกทิ้งก็เรื่องของเราแต่พอเสร็จแล้วหลับเลยทันทีคือมันเหมือนกับเอาอะไรที่มันวนอยู่ในหัวจากที่เราคิดไปว่าทำไมมันถึงได้เป็นอย่างนี้กลับไปในอดีตที่มันแก้ไขไปได้แล้วหรือไปในอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงแต่ถ้าเกิดมันเขียนไปเรื่อยๆเนี่ยสมุดจดไปเรื่อยๆแล้วก็ทิ้งบ้างเขียนใน iPad แล้วก็ลบทิ้งพอเขียนเสร็จก็ลบทิ้งเลยอะไรเงี้ยสิ่งนี้เกิดขึ้นมาอะไรคะนิสัยของการที่แบบตอนที่เรารู้จักกันช่วงนั้นเลย2 ปีที่ผ่านมานั่นแหละแสดงว่าเป็นช่วงที่ intense ที่สุดของพี่ใช่ชีวิตมันเหมือนตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนี่มัน winding ขึ้นมานะมันเหมือนเป็นสกรูแบบเป็นโค้ดเลยเป็นเครียดใช่ไหมเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษมันต้อง unwind ออกก็คือต้องเอาไอ้สกรูนั้นให้มัน loose ทุกเย็นแต่บางคนก็แบบว่าถ้าเป็นสมัยเราวัยรุ่นก็คือเดี๋ยววันศุกร์เจอกันไปแฮงเอาท์เดี๋ยวพูดชื่อผับเดี๋ยวไม่ตรงกันอีก คนละรุ่นพอเป็นอย่างนั้นมันก็จะสะสมในแต่ละวันแล้วมันจะไม่หายก็รู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราเคลียร์สมองเคลียร์จิตใจตัวเองมันต้องทำทุกวันจนเป็นนิสัยแล้วเมื่อเราเขียนออกไปปุ๊บเนี่ยมันคือจุดสุดท้ายที่รู้สึกว่ามันได้ชำระออกแล้วพรุ่งนี้เช้าก็วันใหม่แล้วเราก็ต้องชำระใหม่ไปเรื่อยๆไม่ใช่รอว่าถึงเวลา3 เดือนเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวสักทีนึงหรือเสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวเราเข้าไปช้อปปิ้งหรือไปกินอะไรอร่อยสักทีนึงแต่ว่าทำแบบนี้ทุกวันมันจะรู้สึกว่าไปได้ใช่ไหมแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็จะฟังเพลงก่อนหรืออ่านหนังสือก่อนอะไรเงี้ย3-4 อันมันจะมีสเต็ปที่พอทำปุ๊บแล้วมันจะรู้สึกว่าบริหารสถานการณ์ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีมันก็มีเรื่องมากระตุ้นเราทุกวันเนาะมีข่าวบ้างมีนู่นมีนี่อะไรบ้าง
เราก็จะเหมือนกับเป็นกระต่ายตื่นตูมเกินไปอะไรพวกนี้เราก็จะโอเคเรียกให้มันกลับมามีสติให้ได้เร็วๆหลายๆเรื่องมันก็มาจากรูทีนของชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเรากลับมามีสติโอเคแล้วเราจัดการตัวเองได้แล้วบางทีก็คุยกับคนอื่นแต่ว่าไม่ใช่เล่าเพราะว่าเราควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว react กับสถานการณ์แล้วพูดอะไรออกมา oversharing บ้างอะไรบางที่เราไม่ได้ต้องการที่จะเล่าให้ใครฟังอะไรแต่ถ้าเกิดเราจัดการตัวเองแล้วจนเราเป็นเราแล้วรู้สึกมีสติได้แล้วว่าเราควรจะถามอะไรไม่ควรจะถามอะไรไม่ได้ฟูมไฟล์แล้วอะไรเงี้ยก็แชร์กันเรื่องธรรมดาว่าเป็นไงลูกมึงเป็นไงลูกกูเป็นยังไงมีเรื่องอะไรบ้างส่วนใหญ่แล้วมันก็มีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกที่คุยกันสมัยนี้เลย ใช่ใช่แล้วถ้าตอนเด็กพี่มีโกที่แบบว่าฝันเป็นอะไรพี่ตอบว่าเป็นอะไรคะทูตกับเป็นทูต marine biologist คือนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆคุณพ่ออยู่หัวหินอยู่ชะอำน่าจะโรงงานสับปะรดหรืออะไรสักอย่างพี่จำไม่ได้แล้วอันนี้ก็ไม่แม่นแต่ว่าพูดง่ายๆคือเขาใช้ชีวิตอยู่ที่หัวหินน่ะเด็กๆก็เลยอยากจะบอกว่าเป็นคนที่อยากจะเข้าใจทะเลคนที่อยากจะเข้าใจสัตว์น้ำอะไรพวกนี้อะไรประมาณนั้นแล้วก็ถ้าโตมาหน่อยใกล้ๆหน่อยก็คงพวกดิปโลแมตพวกอะไรอย่างนั้นตอนนี้ล่ะคะในวัยนี้เลยมีโกของเราอยู่ไหมคะพูดเรื่องเกี่ยวกับความตายอะไรเงี้ยตอนนี้กลัวตายไหมก็กลัวแต่กลัวตายไปแล้วประเทศไทยยังเหมือนเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมนั้นก็เลยยังรู้สึกว่ายัง waiting for my time ยังรอเวลาของเราอยู่ว่าโอเค10 ปีจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้นานเท่าไหร่54ก็อาจจะเป็น the new 44ก็เหลือแค่9 ปีเองแล้วก็รู้สึกแล้วว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีที่มีความสุขใช้ได้นี่ไม่ได้แย่อย่างที่ใครๆคิดแล้วเรารู้สึกว่าเรามีอิสรภาพมากกว่าเดิมตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยร่างกายก็แข็งแรงขึ้นตั้งเยอะมีเวลาอยู่กับลูกได้เยอะเพราะเรามองมันในแง่ดีก็เฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่ไปขนาดนั้นเลยแค่9 ปีเองก็คงรอเวลาที่กลับมาเป็นนักการเมืองแล้วก็ชำระใน unfinished political project ที่พยายามทำเมื่อ2 ปีที่แล้วอีกสักครั้งนึงเพราะว่า54ก็คงไม่ได้ถึงขนาดว่าตกยุคอะไรขนาดนั้นแล้วหวังว่า54จะอัปเดตมากกว่า44แล้วก็แข็งแรงมากกว่า44อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้อยู่ว่าจะกลับมาเป็นนักการเมืองที่ครบเครื่องมากกว่าเดิมเท่าที่ตัวเองจะเป็นไปได้อะไรเงี้ยเรากับคำว่านายกรัฐมนตรีมี attitude ยังไงคะคือมันจะมีความหมายได้เนี่ยมันต้องมีความเชื่อใจซึ่งกันและกันมันต้องมี trust อยู่ในคำว่า prime minister ถึง prime minister ไม่ได้มีคำว่า trust อยู่นั้นแต่ว่ามันเป็นคีย์สำคัญที่การที่จะเป็นผู้นำประเทศแล้วประชาชนไม่เชื่อมั่นเนี่ยมันก็บริหารจัดการยากมันก็จะเป็นแค่ชื่อตำแหน่ง title อยู่ข้างหน้าว่าเป็น PM แล้วก็ชื่อตามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนไม่ได้รู้สึกอยากจะตาม เป็นผู้นำที่คนไม่ได้รู้สึกอยากจะตามอันนี้มันก็น่ากังวลใจอยู่ซึ่งถ้าจะเป็นผู้นำทั้งทีเนี่ยมันก็เสียสละเยอะก็ต้องเป็นผู้นำที่ดีให้ได้ก็ต้องรอเวลาเดี๋ยวถึงเวลามันก็มาเองใช่แล้วกับคำว่านายกรัฐมนตรีณปัจจุบันอันนี้ตอบในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็ได้เรามี attitude ยังไงคะมันต้องวิเคราะห์ตั้งแต่จุดในการเข้าสู่อำนาจการใช้อำนาจแล้วก็การตรวจสอบอำนาจพอเข้าสู่อำนาจเนี่ยมันเข้ามาแบบข้ามขั้วมาแล้วก็ accountability มันหายไปก็ลำบากหน่อยแล้วก็จับมือกับคนที่อาจจะไม่ได้มีความคิดเห็นทางการเมืองตรงกันพอถึงตรงนั้นปุ๊บมันก็เลยส่งต่อมาทำให้การบริหารอำนาจหรือ power exercise มีปัญหาแล้วก็2 ปีที่ผ่านมาในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้มีนโยบายที่ส่งมอบให้กับประชาชนสำเร็จคราวนี้พอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บในระบบของเรามันก็ต้องมีการตรวจสอบอำนาจในสภาให้ประชาชนได้เห็นให้ประชาชนได้รู้สึกมั่นใจสบายใจก็ไม่มาตอบกระทู้อีกมันก็เลยไม่ว่าจะในมุมเข้าสู่อำนาจการใช้อำนาจหรือการโดนตรวจสอบอำนาจซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกองค์กรเนาะมันก็ต้องมีเรื่องแบบนี้มันก็เลยเป็นปัญหาที่สะสมมาเรื่อยๆแล้วมันก็จะมีอุบัติเหตุทางการเมืองที่เกิดขึ้นเป็นฟางเส้นสุดท้ายสักวันหนึ่งอย่างช่วงที่เราอัดกันอยู่นี่ก็เห็นอยู่แล้วว่าเริ่มมีฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คนโกรธมากๆแล้วก็จะรู้สึกว่าพอยิ่งพยายามต่อสู้ก็จะยิ่งอ่อนแรงลงเรื่อยๆอ่อนแรงลงเรื่อยๆซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้สัดส่วนกับความท้าทายที่พวกเราเจอกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องจากต่างประเทศหรือว่าในเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจอะไรประมาณนั้นถ้าเลือกได้แค่แบบ top 3 ที่แบบคนเข้าใจง่ายๆเลยว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เป็น unfinished project ของพี่ทิมคืออะไรบ้างคะ3 ข้อของพี่ตอนที่เราคุยกันก็ยังเหมือนเดิมนะ demilitarize demonopolize decentralize
ก็ยังเป็นโปรเจกต์ที่ยังรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นทางเลือกเดียวที่ประเทศไทยจะไปได้แน่นอนว่าพี่น้องทหารมีความสำคัญแต่ต้องเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยที่ต้องเอาทหารออกจากการเมืองแต่ว่าให้สามารถที่จะเป็นทหารมืออาชีพให้ได้ใช่ไหมทหารที่ทันสมัยได้แล้วก็ทลายทุนผูกขาดให้กับ SME สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้ให้พ้นจากทุนเทาทั้งหลายทั้งหมดให้ปวงให้ได้แล้วก็กระจายอำนาจให้ประเทศไทยไม่ใช่อยู่แค่ในกรุงเทพแล้วก็กรุงเทพไม่ใช่เป็นทุกอย่างของประเทศไทยถ้าเป็นในลักษณะนั้นพี่ว่าประเทศเรามีศักยภาพพอที่จะพอไปได้พอการเมืองไม่ได้มีคนที่มีอำนาจจากปลายกระบอกปืนมาทำให้มันยุ่งทำให้มันเลือกตั้งกันไปธรรมดาได้แล้วก็ SME มีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้แล้วก็ทุกจังหวัดสามารถพัฒนาพร้อมกันได้เนี่ยมันคือการแบบระเบิดศักยภาพของประเทศเราแต่ถ้าเกิดทุกอย่างมันกระจุกอยู่กับคนจำนวนไม่กี่คนในกรุงเทพมหานครโดยไม่กี่อาชีพเป็นทหารหรือเป็นเจ้าสัวหรือเป็นอะไรเงี้ยแน่นอนว่าคนที่เหลือ 99% ก็ไปกันไม่ได้ก็เหนื่อยกันหมดเลยผมถ้าพี่อายุเฉลี่ยเท่ากับคนธรรมดาตายสัก70 กว่า80 กว่าก็เหลือแค่30 ปีไม่รู้มันจะเป็นยังไงบ้าง ประเทศเราเนาะอันนี้เป็นด้าน passion อยากรู้ว่าแล้วถ้าในด้านชีวิตส่วนตัวพี่มีโกไหมคะว่าแบบยังอยากมีความรักไหมอยากจะพาลูกไปสู่จุดไหนอะไรเงี้ยที่เป็นแบบไลฟ์สไตล์ของพี่อะค่ะหลักเลยก็คงคิดว่าลูกอายุ0 ถึง 12 ปี13 ปีตอนที่เขายังต้องการเราอยู่ก็อยากจะเป็นพ่อที่แอคทีฟให้กับเขาในทุกช่วงที่เขาจนได้จนกระทั่งเขาบอกว่าโอเคละพ่อไม่ต้องมายุ่งแล้วอะไรเงี้ยพ่อไม่ต้องมายุ่งแล้วถ้าเขาพูดอย่างนั้นพี่เฮิร์ตป่ะไม่หรอกก็เข้าใจเราบอกแล้วเราก็บอกโอเคเข้าใจแล้วถึงตอนนั้นก็อาจจะกลับไปหาเดทติ้งไลฟ์ใหม่แต่ว่าตอนนี้แบบแดดดี้เห็นนะอะไรคือแบบว่าบางทีมีคนมาถามว่าแดดดี้มีแฟนได้ไหมนี่คือไม่ได้อะไรเงี้ยอาจจะยังอยู่ในช่วงห่วงอยู่เป็นพิเศษก็คง prioritize ในช่วงตั้งแต่ตอนนี้เขา9เลยมันก็เลยแค่3 ปีเอง แล้วแดดดี้ก็จะกลับไปเปรี้ยวเหมือนเดิมกลับสู่สังเวียนอีกรอบนึงอะไรอย่างงี้ก็เลยคิดว่ามันก็ไม่ได้ปิดตัวเองแล้วก็มีเพื่อนเป็นผู้หญิงเยอะแยะอะไรเงี้ยลูกเขาก็ยังงงอยู่ว่านี่เพื่อนจริงหรือเปล่าเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คิดว่าเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเขากำลังจะเป็นสาวเร็วๆนี้ละก็คงใช้ชีวิตในช่วงที่เขายังอยากนอนกับเราอยากเจอเราก่อนยังโทรหาพ่อเป็นคนแรกก่อนสักพักหนึ่งเดี๋ยวพอสัก13 14ก็คงจะตกกระป๋องแล้วก็ค่อยกลับไปซ่าใหม่อีกรอบนึงยังไม่น่าจะสายเท่าไหร่เปิดตลาดใหม่อีกรอบ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ายังก็คิดว่าเดินทางเยอะด้วยอะไรด้วยแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับเขาเราพี่เป็นพ่อแบบไหนคะเรามีภาพฝันที่เราคาดหวังให้ลูกเป็นอะไรสักอย่างไหมเป็นพ่อที่อยากจะ encourage ให้เขาลองเยอะๆ one sport one music นะก็ขอเล่นดนตรีอย่างหนึ่งเล่นกีฬาอย่างหนึ่งแต่จะเป็นอะไรเรื่องของลูกเลยคือเขาไปเล่นกีฬาชนิดนี้1 ครั้งเขาลองแล้วเขาบอกเขาไม่ชอบกลับมาผมไม่บังคับเขาไปต่อเลยก็คือให้เขาลองไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจอใน activity ที่เขาชอบทำไมถึงเป็น choice ต้องเป็น one sport one music มันสละสำคัญขนาดไหนยังไงบ้างคะผมก็คิดว่าสำหรับชีวิตทุกคนถ้ามันมี hobby ที่ทำให้เราแข็งแรงร่างกายกับ hobby ที่ทำให้สมองเราโปร่งจากดนตรีจากศิลปะหรือจาก hobby ที่เราชอบอะไรพวกในการอ่านหนังสืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยก็รู้สึกว่ามันคือศูนย์ทรีของชีวิตให้เขามีความสุขมากกว่าที่เขาต้องเรียนหนังสือหรือว่าการโตเป็นผู้ใหญ่ของเขาก็น่าจะง่ายมากกว่าอะไรเงี้ยไม่บังคับไม่ใช่ว่าบังคับขู่เขียนว่าจะต้องเล่นเปียโนจนถึงคลาสเท่านี้สอบเท่านี้เหมือนสมัยเราตอนเด็กๆหรือว่าต้องเล่นกีฬาให้ได้เหรียญอย่างนี้เท่านั้นถึงจะพอใจอะไรเงี้ยไม่มีเลยก็คือตามสบายพอไปเปียโนคลาสนึงบอกไม่เอาแล้วตอนนี้มาขอจบที่อูคูเลเล่คุณเลือกแล้วลูกเลือกแล้วก็พ่อก็สนับสนุนเต็มที่ได้ไม่เป็นไรก็เหมือนกันว่าขอให้ทำได้ดีกว่าเมื่อวานก็พอไม่ต้องไปแข่งกับเพื่อนหรือกับใครคนอื่นเขาไม่อยากไป pressure แต่ว่าก็คือเหมือนกับว่าเป็นพ่อที่อยู่ข้างหลังคอย encourage หรือว่าคอยให้กำลังใจว่าให้เขาได้ลองหาความสามารถหรือว่าสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขด้วยตัวของเขาเองแล้วก็พร้อม support ทุกอย่างถ้าไม่ชอบก็คือจบไม่แต่ขอให้ลอง at least you try ถ้าเกิดคุณลองแล้วถ้าเกิดลูกลองแล้วลูกบอกว่าไม่เอาก็จบอย่าเพิ่งปฏิเสธทั้งที่ยังไม่ได้ลองเพราะชีวิตมันมีอะไรที่มีความสุขตั้งเยอะแยะมากมายก่อนจะไปสู่เซสชั่นที่เป็นความตายแบบจริงๆแค่อยากรู้ว่าถ้าวันนี้เลยนะคะถ้าวันนี้มันดันแบบสุดวิสัยเราจะต้องจากไป
พี่ทีมรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิตไหมคะ อ๋อแน่นอนสมมติว่ามี10เรื่องที่รู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ไปเยอะแล้วรู้สึกว่าได้รู้สึกว่าเรามีคุณค่าพอจากการใช้ชีวิตของเราแล้วก็กิจกรรมของเราจนรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เราจำเป็นที่จะต้องพิสูจน์กับใครอีกต่อไปแล้วมันแค่เรา vs กับเรามันก็คือเราเจอตัวเราแล้วก็รู้สึกว่ามันจบจนเกือบจะบริบูรณ์อยู่แล้วกับอายุณปัจจุบันนี้ไม่ได้รู้สึกว่าแบบต้องกระเฮี้ยนกระหือรือเพื่อที่จะทำอะไรเพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองมีคุณค่าอีกต่อไปแล้วพี่ว่าช่วงชีวิตไหนของพี่คือช่วงที่รู้สึกว่าตัวเองต้องพิสูจน์ตัวเองที่สุดเลย3ช่วงตอนเด็กๆเนี่ยเป็นโรคลมชักคุณหมอหรือพยาบาลก็จะบอกว่าเฮ้ยชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมนะเวลากินยาเนี่ยมันจะทำให้คุณช้าลงนะที่เคยทำได้คุณจะทำไม่ได้นะคุณจะขับรถไม่ได้นะคุณจะเล่นรักบี้ไม่ได้นะคุณจะดำน้ำไม่ได้นะอย่าเล่นกีฬาให้หนักๆนะซึ่งไม่มีทริกเกอร์ด้วยเหรอคะอยู่ดีๆก็เป็นเหรอคะไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ว่าเป็นทั้งที่เมืองไทยแล้วก็ไปเป็นที่นิวซีแลนด์หลายครั้งมันมีอาการซีเจอร์มันมีชักขึ้นมาช่วงนั้นก็คือจำได้ว่าอยู่เมืองนอกแล้วเนี่ยเวลาเพื่อนเล่นกีฬาเราก็นั่งอยู่ข้างๆดูเพื่อนเล่นเขาว่ายน้ำกันเราก็ว่ายไม่ได้ที่นู่นอายุ15ทำใบขับขี่แล้วก็ยังขับรถไม่ได้ค่อยๆดื้อพิสูจน์ตัวเองว่าเฮ้ยมันทำได้ว่ายังเล่นกีฬาได้เหมือนเดิมเรียนหนังสือยังทำได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยซึ่งมันดีขึ้นจากการที่เราก็คือก็ปรับตัวนะมันก็คงจะมียาแล้วก็หยุดยาแล้วก็ค่อยๆปรับตัวแล้วก็ยังเล่นกีฬาเหมือนเดิมแต่ก็ดำน้ำไม่ได้จนถึงทุกนี้แต่ก็ว่ายน้ำได้ขับรถได้ใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่ได้ให้รู้สึกว่าโรคร้ายนี่มันมาทำให้เราต้องหงอหรือนั่งดูคนอื่นเขาเล่นกีฬาอย่างอื่นหรือใช้ชีวิตอย่างเดียวอะไรอย่างนี้อันที่2ก็คุณพ่อเสียอันที่3ก็ยุบพรรคอนาคตใหม่นี่แหละก็น่าจะเป็น3ช่วงที่มันรู้สึกว่าต้องอยู่ในจุดที่มีสมาธิแล้วก็รู้สึกว่าต้องพิสูจน์ทั้งตัวเองกับคนอื่นในระดับหนึ่งแต่จนถึงจุดหนึ่งมันจะเบนกลับมาว่าโอเคก็ไม่ต้องไปพิสูจน์กับคนอื่นเขาพิสูจน์กับตัวเองแล้วกันแล้วก็มีความกล้าหาญพอที่จะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจว่าทำไมเราถึงตัดสินใจแบบนี้เราถึงไม่ทำแบบนี้อย่างที่คนอื่นเขาคาดหวังไอ้นี่คือ priority ของผมมันเป็นกรอบชีวิตผมแล้วผมก็ตัดสินใจที่จะเลือกแบบนี้คุณจะคิดไงก็เรื่องของคุณแล้วไม่ใช่เรื่องของผมซึ่งการ shift focus เนี่ยหลักๆมันเกิดได้จากอะไรคะพี่ทิมหรือเพราะว่าเราให้คนอื่นมากจนมันเดรนแล้วมันก็ร่างกายมันก็กลับมาเองใช่คงจะเป็นอย่างนั้นด้วยก็คือว่าพอเรารู้แล้วว่ามันเกิน boundary ของเราจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อย productive อะไรแล้วใช่ไหมเราก็รู้แล้วเฮ้ยอะไรที่มันเหมาะสมอยู่ที่ไหนแต่ประเด็นก็คือว่าบางทีคนรู้แล้วอะแต่เก็บไว้ในใจแล้วไม่ค่อยสื่อสารกับคนอื่นทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเข้ามาใน boundary ของเราตลอดเวลาแล้วเราก็โกรธเขาแต่เราก็ไม่บอกเขาอีกแล้วพอมันถึงจุดเวลาแล้วมันก็ระเบิดแต่คราวนี้ถ้าเกิดคุณบริหารความคาดหวังของคนอื่นของกันและกันโดยการที่แบบพูดออกเลยซึ่งมันต้องใช้ความกล้าหาญมากเลยนะที่จะต้องเซโนกับคนอื่นหรือปฏิเสธกับคนอื่นว่าเฮ้ยอย่างนี้ผมไม่ทำนะผมจะขอให้เป็นอย่างนี้แล้วผมจะทำแค่นี้แล้วจะทำให้ดีที่สุดเลยแล้วพอเขารู้ว่าเรามี boundary เขาก็จะงอแงอยู่สักพักหนึ่งแต่เมื่อเรา consistent แล้วก็ย้ำไปเรื่อยๆเขาก็จะเริ่มไม่เลิกถอยแยกับเราเลิกยุ่งกับเราเพราะฉะนั้น eventually มันไม่ได้เห็นแก่ตัวไง eventually ก็คือว่ามันก็จะทำให้การใช้ชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในทีมงานจะอยู่ในพรรคการเมืองอยู่กันเป็นสถาบันอะไรมันก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้ชัดเจนค่ะเดี๋ยวเราจะไปสู่เรื่องเกี่ยวกับมุมมองเกี่ยวกับความตายตอนนี้เราอยู่เมนคอร์สค่ะพี่ทิม Last Supper มันคือเมนูอะไรคะบะหมี่หมูลูกชิ้นปลาน้ำซุปเชงที่กินมาตั้งแต่เด็กรู้สึกเหมือนดูมิวสิกวิดีโอ I'm okay not okay อย่างนั้นแหละคือมันเนาะเสร็จแล้วคิดถึงตอนเด็กๆเวลาไปเรียนหนังสือที่อเมริกาเครื่องบินกลับมาตี 5เนี่ยไม่เข้าบ้านเข้าร้านเซลไปหาแปะก่อนแปะเสียชีวิตไปแล้วนะใครกินร้านเซลสุขุมวิท49นี่ต้องนึกถึงแปะที่เป็นคนลวกก๋วยเตี๋ยวแล้วก็คุยกับแกเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยผูกพันเป็นร้านหน้าบ้านที่กินมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ตอนสัมภาษณ์รายการของทั้งก้อยนัตตี้ดรีมครั้งสุดท้ายก็ถามเรื่องนี้ก็ยังยืนยันอยู่ว่ายังเหมือนเดิมซึ่งเวลาพี่ทิมกินนี่คือปรุงเครื่องไหมคะกินแบบเด็กอนุบาลครับไม่ปรุงอะไรเลยใช่กินแล้วจืดกินเจงๆอะไรอย่างนี้แล้วไปบ่อยไหมคะร้านนี้ช่วงหลังๆนี่ซื้อเข้ามากินซะมากกว่าซึ่งจริงๆเซสชันเนี้ยมันจะเป็นเซสชันพูดถึงเกี่ยวกับความตายแหละอยากรู้ว่าพี่ทิมมีมุมมองหรือว่ามีความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างในชีวิตประจำวันเคยคิดเรื่องนี้บ้างไหมคะคิ
คิดเรื่องนี้ครั้งแรกถ้าเป็นคนส่วนใหญ่อะหรือถ้าเกิดพี่ไม่ได้โดนถามต่อหน้าจริงๆเนี่ยก็คงจะต้องตอบว่าเขาคิดตอนที่คุณพ่อเสียเนาะเพราะคนเราเนี่ยมันมีคนในครอบครัวที่อยู่ดีๆอยู่กับเราแล้วพอเขาเสียชีวิตไปก็อาจจะทำให้เรารู้จักกับความตายเป็นครั้งแรกเนาะแต่พอมานั่งคิดดูจริงๆแล้วเนี่ยที่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราคิดถึงเรื่องความตาย versus การใช้ชีวิตครั้งแรกเนี่ยคือการดูหนังชื่อ Departures เป็นหนังญี่ปุ่นพระเอกเนี่ยเล่นเป็นวงออร์เคสตราของญี่ปุ่นแล้วก็ตกงานเลยต้องกลับบ้านเกิดแล้วพอกลับบ้านเกิดก็นึกว่าหางานทำไม่ได้ตอนแรกก็นึกว่าเข้าไปในบริษัทหนึ่งนึกว่าเป็นบริษัททัวร์ปรากฏว่าเป็นบริษัทแต่งหน้าศพก็เลยจากที่เป็นนักเชลโลอันดับต้นๆของญี่ปุ่นกลายมาเป็นคนที่มาอยู่ที่อาชีพที่คนญี่ปุ่นคิดว่ามันค่อนข้างที่จะต่ำต้อยเนาะก็คือการที่เป็นเมคอัพอาร์ติสต์ให้กับศพก่อนที่จะเสียชีวิตในงานศพเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็เลยทำให้รู้สึกคิดถึงว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะเพราะเราดูหนังไปอะไรเงี้ยมันก็มีความรู้สึกที่ดีขึ้นมาในระดับอันที่2ที่เพิ่งดูไปเมื่อไม่นานเนี้ยหนังชื่อ After Sun ก็คือเป็นพ่อกับลูกสาว2คนพ่อแบกรับอะไรไว้เยอะมากแล้วก็พาลูกไปซัมเมอร์ที่ตุรกีแล้วกลับมาปุ๊บพ่อฆ่าตัวตายแล้วลูกก็อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าพอดูแล้วมันบีบมันกระแทกเหมือนแบบจากการดูหนังหรือการอ่านหนังสือแล้วเรารู้สึกว่ากับไอ้เส้นบางๆระหว่างการที่เราแบบใช้ชีวิตกับการที่เราจะไม่มีชีวิตอยู่เนี่ยมันแอบสแตรกมากกว่าที่เราเคยเห็นกับชีวิตจริงหรือคิดเนาะบางทีเรารู้สึกว่าแบบกับคุณพ่อเสียชีวิตไปเนี่ยมันก็เสียใจไหมแน่นอนมันก็เสียใจแต่ว่าเราก็ได้คิดว่าเราได้ทำในสิ่งที่ทำให้เขาภูมิใจมาถึงจุดจนที่มันไม่มีอะไรค้างคาใจกันแล้วเพราะฉะนั้นเวลาจากมันเลยจากกันด้วยดีซึ่งเราไม่เคยอินกับอะไรในลักษณะแบบนั้นแต่ว่ามันผ่านวงการบันเทิงผ่านหนังผ่านหนังสือผ่านเพลงที่มันทำให้รู้สึกได้เมื่อไม่นานมาเนี่ยเปิดเพลงใน Spotify กับลูกแชร์กันเขาก็จะมีเพลง Lilo and Stitch มีเพลง Jenny มีเพลงอะไรของเขาคือฟังด้วยกันเลยเขาพอมันกดไลค์แล้วมันจะไปรวมกันอยู่ที่ไลค์มิวสิกเดียวกันไงแล้วของพี่ชอบเพลงชื่อไอ้ Claire de Lune ก็น่าจะมาจากหนังญี่ปุ่นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันเขาก็ถามผมว่าทำไมพ่อว่าแดดดี้ถึงได้ชอบเพลงนี้ผมก็เผลอพูดไปโดยที่ไม่ทันคิดเลยไม่ควรจะพูดแต่ว่าเนี่ยคืนที่พ่อเสียชีวิตเนี่ยงานศพพ่อเนี่ยพ่ออยากเปิดเพลงนี้เลยนะเหมือนว่าดันไปพูดเหมือนกับลาสเปอร์แล้วพอพูดเสร็จลูกหน้าลูกแบบเปลี่ยนไปเลยหน้าลูกแบบช็อกไปเลยอะไรเงี้ยผมก็บอกเฮ้ยมันไม่ได้หมายความอย่างนั้นคือทุกคนก็มีถึงเวลาที่จะต้องไปจากไปอย่างมีความสุขด้วยกันมันเป็นไม่ได้นะแดดดี้เคยเห็นมาแล้วนะแต่ว่าไอ้แคลร์เดลูเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นซาวด์แทร็กของหนังเรื่องนึงที่แดดดี้ดูแล้วรู้สึกว่าความตายมันชอบสวยงามเพราะฉะนั้นไอ้ตอนที่งานศพที่วัดท่าทองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างนั้นนะขอแบบสบายๆแล้วขอฟังเพลงนี้สุดท้ายในโรงอะไรประมาณนั้นเราคิดกันในหัวอย่างนั้นคิดในหัวอย่างนั้นว่าเราชอบเพลงนี้เพราะอย่างนี้แล้วพอแบบว่าลูกถามตอนที่เราไม่ได้ตั้งตัวเราก็เลยตอบเข้าไปบอกว่าเนี่ยถ้าในคืนที่กำลังจะตายเนี่ยขอ Claire de Lune เป็นซาวด์แทร็กของ funeral ของ Daddy นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกเขาก้าวหัวเขาว่าเวอร์ที่ชอบเขาก็ไม่เคยคิดถึงอะไรซึ่งพี่ทิมกลัวไหมคะมีความกลัวเกิดขึ้นไหมกับเรื่องนี้หรือว่าจริงๆแล้วมองมันเป็นแบบเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วกลัวเจ็บไม่กลัวตายแล้วก็กลัวตายไปแล้วยังประเทศไทยยังเหมือนเดิมอย่างที่ตอบเมื่อกี้ อันนี้น่ากลัวกว่าซึ่งถ้าสมมติว่าวันนี้เราต้องจากไปแล้วอะมีอะไรที่พี่ทิมรู้สึกว่ายังแบบเสียดายหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะไปไหมถ้าเราต้องไปแล้ววันนี้จริงๆก็คงอยากให้ลูกโตกว่านี้สักหน่อยไม่แน่ใจว่าอยากจะไปก่อนแม่หรือเปล่านะอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่เถียงกันได้ว่าอะไรเป็นยังไงแต่การที่เราเป็นคิดกับการว่าตอนนี้เราเป็นพ่อกันแล้วถ้าเกิดพ่อคนแม่คนต้องมางานศพลูกนี่ก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่ไม่นั่นแต่เราก็อยากให้แม่เราอยู่นานๆนี่ก็ยังตอบยากอยู่เรื่องนี้แต่นอกจากนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรค้างคาใจเท่าไหร่ก็ลูกก็ยังเด็กไปสักนิดนึงถ้าเป็นไปได้ก็อย่างตอนที่พี่เสียพ่อเสียพี่ทำงานแล้วไงพ่อเสียพี่ก็24-25แล้วแบบทำงานได้แล้วมีเงินเดือนมีอะไรไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วทำทุกอย่างต่อได้อะไรอย่างเงี้ยก็คงอยากจะให้ก็ยังแสดงว่าเรายังมีห่วงอย่างน้อยเอาสักค่าเฉลี่ยแล้วกันสัก70กว่าเลยขอไปถึงจุดนั้นใช่แล้วก็น่ากลัวกว่าก็คือว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่แต่ไม่สบายนี่แหละซึ่งพี่ทิมผ่าน
ผ่านการสูญเสียมาแล้วที่อยากรู้ว่าณช่วงเวลานั้นเราผ่านมันมาได้ยังไงคะตอนนั้นก็ยังด้วยความรู้สึกเป็นลูกคนโตแล้วก็น้องยังเล็กก็รู้สึกว่าต้องเป็นหลักให้กับแม่กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ให้ได้ต้องเข้มแข็งมากเป็นพิเศษให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่เขาสบายใจพอคิดอย่างนั้นได้มันก็เลยมีแต่ปัจจุบันแล้วก็มีแต่ข้างหน้าส่วนในอดีตที่ผ่านมาก็มานั่งคิดอยู่ว่าเราเคยทำอะไรให้พ่อเสียใจมากจนพ่อผิดหวังในตัวเราไหมเขาเคยอยากได้อะไรนะจากตัวเราแล้วเราทำให้เขาได้ไหมพอคิดกลับไปให้มันไม่มีอะไรเหลือค้างคาใจกันเลยนะก็จากกันด้วยดีแสดงว่าพี่ทิมเป็นคนที่แบบค่อนข้างอยู่กับปัจจุบันมากๆก็พยายามก็ฝึกพยายามที่จะ live in the moment ให้ได้เพราะอย่างที่บอกอดีตมันแก้ไขไม่ได้แล้วอนาคตยังมาไม่ถึงนะคิดไปเท่าไหร่ก็ไปคิดไปก็เท่านั้นมันก็ไม่ได้มี productive อะไรแต่ว่ามนุษย์เรามันถูกดีไซน์มาให้ฟุ้งไปนู่นไปนี่เรื่องธรรมดาอยู่แล้วมันก็ mindful ไม่ได้พูดถึงอนาคตเนาะถ้าเกิดว่าอีก5 ปีนับจากวันเนี้ยพี่ทิมรู้สึกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่อาจจะใช้เวลาอยู่ในต่างประเทศมากกว่านี้อาจจะสอนหนังสือ full time อยู่ที่นู่นทำงานพวกเป็น think tank ที่เป็นของเราเองแล้วก็อยู่ที่บอสตันหรือว่าอยู่ที่ยุโรปแล้วก็อยากเอาลูกไปอยู่ที่นู่นด้วยให้ลูกไปเรียนหนังสือที่นู่นด้วยปีที่6ปีที่7ก็คงจะกลับมาเมืองไทยในการเตรียมพร้อมในการที่จะออกจากการโดนแบนทางการเมือง10 ปีเพราะฉะนั้นมันมีเวลามัน 9 more years to burn ก็อาจจะใช้เวลาเดินทางแล้วก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่ซึ่งเหตุผลที่พี่ทิมเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกมันเป็นเพราะอะไรบ้างคะอย่างบอสตันมันอยู่ได้ใกล้กับสิ่งที่มันมีความรู้ใหม่ๆที่หาจากที่อื่นไม่ได้อะอยู่ที่นี่มันต้องนั่งอ่านข่าวแต่ที่นู่นเราได้เจอกับตัวจริงเสียงจริงได้กว้างแต่หลังจาก5 ปีก็คิดว่าคงจะต้องกลับมาเตรียมตัวที่เมืองไทยแล้วแต่ก็ไม่แน่เราเพราะว่าตอนนี้เขากำลังจะรอดตลอดชีวิตอยู่มันยังไม่สงครามยังไม่จบเขาก็ยังอยากจะว่าแบนแค่10 ปีพี่แค่54ไม่พออะไรอย่างงี้อาจจะเอาแบนตลอดชีวิตมันยังไม่จบขอร้องนะยังไม่จบก็ยังมีการสู้กับไอ้เรื่องคดีความเรื่องอะไรอยู่แต่ว่าถ้าแค่5 ปีเนี่ยก็แล้วมันยังเป็นไปตามที่มันเป็นอยู่ยังอยู่กับปัจจุบันยังไม่คิดไปถึงอนาคตขอย้อนกลับมาที่มื้ออาหารนิดนึงพี่ค่ะพี่ทิมถ้าสมมติว่ามันเป็นมื้อสุดท้ายจริงๆถ้าเลือกได้1 คนเอาในประเทศไทย1 คนที่จะได้กินข้าวด้วยในมื้อสุดท้ายพี่ทิมจะเลือกใครคำตอบมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามีคนหนึ่งเคยถามแบบนี้นะพี่เคยไปปฏิบัติธรรมเลยนะพี่จำไม่ได้แล้วเขาถามทั้งห้องบอกว่าในช่วงเวลาที่คุณกำลังจะตายเนี่ยใครสำคัญที่สุดคนก็พูดแน่นอนว่าแม่เพื่อนพ่อแฟนอะไรก็ตอบกันไปใช่ไหมแล้วแต่คนจะตอบแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันจริงอ่ะคนที่สำคัญที่สุดคือคนข้างๆคุณถ้าสมมติว่าตอนนี้เป็นลมชักกำลังจะตายแล้วคนที่ช่วยได้คือลูกผมแม่ผมหรือเพื่อนผมหรือก้อยว่าหรือนัตตี้หรือดรีมว่าไม่ใช่คือคนที่อยู่ข้างๆผมอาจจะเป็นหมอหรืออาจจะเป็นสเตรนเจอร์ที่เราไม่เคยเจอหน้ากันคนนั้นสำคัญที่สุดก่อนที่จะชีวิตไทยในการที่จะช่วยชีวิตเราได้ผมก็ใช่นะมีเหตุผลอยู่ว่าแน่นอนว่าไอ้จิตเรามันผูกพันกับคนนู้นคนนี้แน่นอนอยู่แล้วแต่ถามว่าไอ้โมเมนต์ที่คุณกำลังจะตายคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณคือใครมันคือคนที่อยู่ปัจจุบันกับคุณตรงนั้นกับคุณถ้าเลือกได้หลายคนเนี่ยพี่ทิมจะให้มาอยู่ด้วยกันหมดเลยไหมคะหรือว่าไม่ได้อยากมีคนเยอะณวันนั้นพอประมาณเพราะว่าถ้าเกิดแน่นอนว่าเราก็อยากจะเจอหลายๆคนที่มันผ่านมาในช่วงชีวิตแต่ละคนเอาแฟนเก่ามาให้ครบเลยไหมพูดจริงเหรอคะอันนี้เรื่องจริงไหมแต่พอมากันเยอะเต็มห้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่ได้ไหมมันก็ลึกซึ้งกับใครไม่ได้ไงมันก็อธิบายความในใจลึกซึ้งกับใครไม่ได้แต่ถ้าเกิดน้อยเกินไปมันก็ได้พูดกับคนคนหนึ่งแต่ว่าเราก็จะไม่มีโอกาสได้เจอเพื่อนที่นักเรียนประถมเพื่อนมัธยมเพื่อนมหาลัยเพื่อนทำงานเพื่อนที่พักอะไรทั้งหลายมันก็มีคนที่เราผูกพันมาตามช่วงอายุของเราที่เราอยากจะเจอกับเขาเป็นครั้งสุดท้ายอะไรอย่างนี้แสดงว่าพี่ทิมก็ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ประมาณนึงเลยในชีวิตแบบเพื่อนครอบครัวแต่นี้ก็พอมีเวลาก็กลับมาเมืองไทยที่ก็จะพยายามจัดหาเวลาให้เรารู้สึกได้ appreciate ถึง
ของคุณค่าของเพื่อนหรือของคนที่เรารู้จักอะไรให้พอสมควรหนึ่งเนี่ยมีอยู่คนหนึ่งชวนไปตีแบดมานานแล้วเขาชวนไปกินซอยจุ๊มานานแล้วแบบว่าเนี่ยบอกคราวที่แล้วบอกกันว่าเดี๋ยวจะพาคนแก่ไปเที่ยวมันยากมากที่2 ปีนี่2 ปีแล้วเขายังไม่พาไปเลยเนี่ยใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วใกล้ almost อาจจะต้อง almost เหรอเอาชาวแก๊ปไปพี่มันไม่ใช่พวกหนูฝ่ายเดียวพี่ทีมเทพวกหนูด้วยเอาเลยก่อนรายการออกดูซิว่าใครเทกับสุดท้ายแล้วค่ะเซสชันนี้คือพี่ทิมบอกว่าไม่ได้เสียดายอะไรที่แบบผ่านมาคงไม่ได้เสียดายอะไรแต่ว่าอยากรู้ว่ามีเสียใจอะไรไหมที่ทำลงไปแล้วรู้สึกว่าเสียใจมันไม่มีเวลามา regret เนอะมาอะไรที่มันเกิดขึ้นก็ดีหมดอะเราไปคิดถึงในอดีตที่มันผ่านมาไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็คิดไปมันก็เท่านั้นนะก็เลยรู้สึกว่ามันอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วถ้าเรามีสติอยู่กับมันก็อะไรเกิดขึ้นก็ดีหมดแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปเสียใจแล้วเราหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเราก็อาจจะไม่เป็นเราอย่างที่เป็นทุกวันนี้แล้วพอมันดูกับเราปัจจุบันนี้ทุกวันนี้เราก็แฮปปี้กับชีวิตเราในทุกมิติแล้วนี่แล้วเราจะไปหวังเสียใจเพื่อที่ให้มันเปลี่ยนมันก็เป็น waste of energy อ่ะมันก็เป็นการเสียเวลาไปในทิศทางที่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามัน no time for regret แล้วก็อะไรที่เกิดขึ้นก็ดีหมดตอนที่ฟังพี่ทีมมาจากทั้งสัมภาษณ์ทั้งหมดรู้สึกว่าพี่ทีมเป็นคนที่นิ่งมากนิ่งแล้วก็มองอะไรอย่างเป็นเหตุเป็นผลดูเป็นผู้ใหญ่อยากรู้ว่าพี่แบบ emotional ไหมคะถ้าปกตินะวันนี้เลยเนี่ยทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ด้วยดีอยู่เนาะถ้ามันจะมี emotional outlet ผ่านหนังสืออ่านหนังสือแล้วร้องไห้เนี่ยมีดูหนังร้องไห้เนี่ยมีคุยกับลูกร้องไห้เนี่ยมีมันก็จะเป็นจุดที่เราหา outlet ในการบริหารอารมณ์ของเราอะไรประมาณนี้มีแต่ถ้าเกิดมันเป็นอะไรที่ว่าใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลแล้วทำให้การตัดสินใจของเรามันสูญเสียไปอะไรพวกนี้ก็ฝึกมาว่ามันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะมันควรที่จะ respond มากกว่า react เพราะถ้าเกิด respond เราควบคุมได้ react นี่เราควบคุมไม่ได้แล้วมันจะยิ่งไปกันใหญ่อะไรประมาณนี้ soft spot ของคุณทิมพิธาคืออะไรคะผมก็ร้องต่อหน้าทั้งประเทศมาแล้วเนี่ยออกพี่สรยุทธ์เขื่อนแตกเลยเห็นไหมมันก็มีมันก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าผู้ชายร้องไห้ไม่ได้อะไรเงี้ยมันถือว่าแบบโบราณมากแล้วมันก็ถ้าถึงเวลาแล้วจะร้องมันก็ร้องอ่ะแต่ถ้าเกิดมันไม่ร้องก็ไม่ร้องมันก็ไม่ได้ดราม่าแล้วสำหรับพี่ว่า soft spot ที่สุดของพี่ as of today เรื่องลูกหรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่เราเคยเจ็บปวดมาก่อนหรือเราเคยผ่านมาก่อนแล้วพอมันมาทำให้ไอ้ความรู้สึกเก่าๆมันกลับมาให้มัน nostalgia นั่นแหละมันก็คงเป็นในลักษณะแบบนั้นเมื่อกี้พี่ทิมบอกว่างานศพพี่จะมีเพลงคลายเดลูนสมมุติว่า บนโลกใบนี้มันไม่ได้มีแบบแผนของงานศพเลยไม่ต้องเป็นวัดท่าทองก็ได้ไม่ต้องเป็นอะไรเลยภาพที่พี่ว่าอยากให้มันเป็นภาพสุดท้ายในชีวิตเราเคยดีไซน์ถ้าให้ดีไซน์เล่นๆพี่ทิมอยากให้มันเป็นประมาณไหนก็ไม่เคยคิดขนาดนั้นว่าแบบดีไซน์ให้มันยุ่งยากมากความคืออะไรที่เขาทำกันมาก็ทำไปเถอะอะไรอย่างนั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ได้คำนึงถึงจากการที่เคยจัดงานศพมาเนี่ยคือการจัดงานศพไม่ได้จัดให้เราจัดให้คนเป็นไม่ได้จัดให้คนตายแต่ก็เริ่มที่จะเข้าใจได้เพราะที่ทำให้มาเป็นประเพณีอาจจะขึ้นมาต้องกี่วันต้องมีการจัดการอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรา ยุ่งแล้วก็ลืมนึกถึงไอ้ความเจ็บปวดที่เรากำลังเผชิญอยู่หางานขึ้นมาหาอีเวนต์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้จัดให้กำลังใจกับคนที่ยังเป็นอยู่อะไรประมาณนี้ก็เลยพอที่จะเข้าใจได้แล้วก็ไม่ได้ต่อต้านมันก็เลยรู้สึกเฉยๆแต่พอได้จัดเองแล้วเริ่มเข้าใจแล้วว่าไอ้กุศโลบายที่จะต้องมีอะไรแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมีเกิดขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ครอบครัวเขาสามารถที่จะผ่านไอ้ตรงนี้ไปได้ด้วยดีเรื่องของพี่ก็คงก็นั่นแหละแล้วก็วัดเดียวกับพ่อก็ได้ไม่เป็นไรก็เอาให้มันง่ายก็เอาให้มันง่ายที่สุดแต่ว่าก็ให้มีโอกาสได้ให้ลูกสาวหรือให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่เขาได้involved หรือว่าให้มันม่วนให้มันยุ่งอยู่กับเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งโดยที่ไม่ต้องมานั่งคำนึงถึงความเจ็บปวดที่มันจะต้องเผชิญหน้ากันแบบจ้องตากันแบบเป๊ะๆแค่อยากรู้พี่เป็นคนเชื่อโลกหลังความตายยังไงเฉยๆคะแบบพี่เชื่อเรื่องชาติที่แล้วชาติหน้าอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าฉันจบชาตินี้ก็คือจบแค่อยากรู้ attitude ไม่เคยเลยตอนเด็กๆเพื่อนๆเขาชอบมาพาไปดูหมอพาไปอะไรกันอย่างนี้นะว่าชาติที่แล้วเคยเป็นคู่กันมาก่อนไหมทำไม เคยไปสัญญากันชาติที่แล้วว่าจะรักกันชั่วนิรันดรแล้วกลับมา
ชาตินี้เลยต้องมาผูกกันอีกอะไรเงี้ยก็จะมีตอนมหาลัยเขาก็จะพูดกันแต่ว่าผมไม่ได้เชื่อแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรโอ้แต่ตอนเลือกนายกนี่โดนไม่เดี๋ยวโดนสวลากไปทำบุญนู่นนี่เคาะลงศพอะไรไปหมดแล้วนั่งถือธูปใหญ่อย่างนี้เลยแบบหมอจีนมั่งหมอจีนหมอแขกหมอฮินดูหมอไทยเขาบอกให้ทำอะไรก็ทำไม่เป็นไรคือไม่เชื่อแต่ก็ไม่ได้ต่อต้านพี่ว่าชีวิตนี้พี่พอใจมันยังคะ1-10 รู้สึกแบบว่าณปัจจุบันนี้ก็คือพอใจแล้วแน่นอนว่ามันก็มีขึ้นมีลงแต่ว่าในที่สุดแล้วมันก็เต็มเราก็ได้พิสูจน์กับไอ้สิ่งที่เรา question ตัวเองไอ้ self doubt มันหมดไปแล้วอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็มันถึงจุดที่เข้าใจชีวิตมากขึ้นว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่อตัวเราเองไม่ได้ไปเพื่อพิสูจน์ให้ใครหรือให้ใครมายอมรับอะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเฉยๆใครจะดูถูกดูแคลนเอาเราเป็นล้ออะไรผมก็ไม่เคยรู้สึกโกรธไม่เคยแบบใส่ใจอะไรเพราะว่าเรารู้ว่าเราเป็นอะไรแล้วเราก็รู้ว่าเรา capable of อะไรเงี้ยเรารู้ว่าเราทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้มันก็พอใจแล้วเวลาตั้งใจจะทำอะไรวันนี้แล้วทำได้ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือว่าจะต้องวิ่งให้ได้45 นาทียกน้ำหนักได้อย่างนี้เดี๋ยวนี้ก็คือว่าโอเคถ้าตั้งใจว่าวันนี้จะไปวิ่งแล้วได้ทำตามที่เราได้เช็คว่าเฮ้ยเมื่อเราตั้งใจอะไรแล้วเราทำได้จริงแล้วรู้สึกว่าเราไม่ห่วยนะเพราะว่าเรารู้ว่าเราทำได้แค่ไหนไม่ได้ไปแข่งกับใครว่าจะต้องวิ่งให้ได้เป็นแบบ50 กิโลเป็นมาราธอนหรืออะไรเงี้ยแต่เราตั้งใจว่าวันนี้เราจะไปวิ่งให้ได้5 กิโลแล้วให้มันจบที่5 กิโลแล้วกลับบ้านที่เนี่ยมันรู้สึกพอใจว่ะไม่ว่าจะอะไรนะบินสูงอย่างใครเขาอะไรนั่นแหละก็เลยเดี๋ยวนี้เฉยๆถ้าเป็นสมัยก่อนนะอีกแบบหนึ่งสมัยก่อนนะถ้ามันเขียนมาว่าเพื่อเราวิ่ง12 กิโลเราจะต้องเอาให้ได้13 กิโลมันจะต้องแบบมีอารมณ์แข่งมันต้องแบบว่าเราจะมีค่าเมื่อเราเก่งเมื่อเราแข่งกับคนอื่นได้ตอนนี้คือแบบว่าเมื่อเราตั้งใจแล้วเราทำก็ถือว่าเป็นคนที่ใช้ได้แล้วให้พี่ทีมบอกว่า3เช็คลิสต์ที่ชีวิตที่เหลือเนี่ยที่พี่บอกสมมติอีกสัก30 ปี40 ปีพี่พอใจแล้วมีเช็คลิสต์อะไรที่แบบมันจะทำให้พี่ตายตาหลับปะถ้าทำสำเร็จเพราะว่าคนเราสมมติอายุเฉลี่ยมัน80เนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่อายุถึง40เนี่ยมันผ่านมาครึ่งชีวิตมันเหมือนขึ้นหลังคามาแล้วครึ่งนึงที่เหลือมันลงอย่างเดียวแล้วจนจาก40ถึง80อะไรเงี้ยตอนนั้นก็บอกว่า40ถึง50เนี่ยขอเป็นนักการเมืองแล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้พอครบ50แล้วก็จะออกจากการเมืองแล้วไม่ต้องการที่จะแบบเป็นสสนั่งหลับอ้าปากหัวกลางสภาแก่ๆอะไรเงี้ยไม่เอาแน่นอนแบบฟันปลอมหลุดออกมาอะไรเงี้ยไม่เอาแน่นอนอันนี้คือแบบพูดออกมาให้ทุกคนได้ยินเลยแล้วก็50ถึง60เนี่ยอยากทำงานแบบระดับโลกระดับประเทศแบบสหประชาชาติใช่ไหมแล้วก็60ถึง70เนี่ยอยากเป็นอาจารย์แล้วก็70ถึง80เนี่ยตายริมทะเลสักที่หนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยที่พัทลุงระนองนครนายกเมืองเล็กๆอะไรที่มันตายอย่างสงบได้อะไรอย่างเงี้ยชุมพรก็วางแผน10 ปีเป็นแบบนี้คราวนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดบอกว่าชนะเลือกตั้งแล้วมันก็ผ่านมา 5-6 ปีเนาะแล้วก็บริหารได้อีกสัก 4-5 ปีมันก็ครบแล้วก็จะได้ไปทำอย่างอื่นแล้วก็จะได้มาสอนหนังสือตอนนี้ชีวิตมันดีเรลมันเลยกลายเป็นว่าต้องมาสอนหนังสือก่อนใน10 ปีนี้แล้วค่อยกลับมาเป็นนักการเมืองใหม่มันก็ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละบางทีเราวางแผนอะไรแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราวางแผนแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ไปถึงขนาดที่ว่ามันจะแย่อะไรขนาดนั้นมันก็โอเคอยู่พี่เห็นภาพนอนทะเลแบบนอนแบบมีคนข้างๆไหมพี่ไอภาพนอนทะเลที่ละนองวัด70-80ตอน70-80ที่เห็นตัวเองนอนอยู่ที่ทะเลสักแห่งมันมีคนอยู่ข้างๆไหมพี่นอนในห้องเดียวกันแต่คนละเตียงแล้วคนละผ้าห่มโอเคนี่คือแต่งงานปีกว่าแล้วนี่ใช่ไหมใช่ค่ะน่าจะเข้าใจความรู้สึกที่พี่พูดเวลาที่แบบว่าแอร์หนาวๆแล้วต้องมาแย่งผ้าห่มเดินกันมานี่ทะเลาะกันน่าดูก็คือมีคนอยู่ข้างๆแหละได้ไม่มีปัญหาพูดเล่นก็อยู่ข้างๆก็ได้แต่ว่าคือเวลานอนคนเราเนี่ยคนที่เป็นชีวิตคู่แล้วแบบเวลามันนอนเตียงเดียวกันอยู่ทุกวันแล้วเขากลบ้างเตะบ้างเขี่ยแล้วบ้างแล้วเรานอนหลับไม่สบายแล้วก็แบบแย่งผ้าห่มกันไปแย่งผ้าห่มกันมาผ้าห่มก็คนละผืนไปแล้วก็บางทีแยกห้องนอนกันบ้างได้ก็ดีเพราะว่าเราต้อง prioritize เรื่องการนอนของเรามากกว่าที่ต้องแบบเดียวกันเป็นคู่ตลอดเวลาต้องตัวติดตลอดเวลาหนูรู้สึกว่าพี่เป็นคนที่มีหลายอาชีพในความรู้สึกหนูคือพี่เป็นนักธุรกิจด้วยพี่เป็นอาจารย์ด้วยพี่เป็นนักการเมืองด้วยจริงๆแล้วพี่ชอบทำอะไรที่สุดผมว่าอะไรที่มันแบบ
ใกล้กับความเป็นมนุษย์มากที่สุดคือการฟังการอ่านการเขียนนะไม่ว่าอาชีพไหนมันเป็นอะไรที่แยกมนุษย์ออกจากสัตว์อะอะไรที่มัน primitive ที่สุดคือเรื่องเหล่านี้ที่สัตว์ชนิดอื่นทำไม่ได้แต่ว่าการฟังเพลงแล้วมีอารมณ์เกิดขึ้นการเขียนหนังสือแล้วมีอารมณ์ออกแล้วมีอารมณ์เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเฉพาะกับมนุษย์เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอได้มีโอกาสเขียนตั้งแต่เด็กมาแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าทำให้เราเบาแล้วก็สบายใจแล้วก็จัดระบบความคิดเข้าลิ้นชักได้ดีเพราะฉะนั้นมันจะมีหนังสือหรือมันไม่มีหนังสือผมก็เขียนตลอดเลยอย่างหนังสือเล่มล่าสุดที่เขียนเนี่ยมันเป็น political memoir ก็คือบันทึกความทรงจำของผมที่เกิดขึ้นในช่วงที่เป็นนักการเมืองแล้วก็ยุบสภาจนถึงยุบพรรคอะไรอย่างเงี้ยเป็นเจอร์นี่ของพี่เหรอคะหมายถึงว่าหนังสือเล่มนี้ก็เล่าเจอร์นี่ทางการเมืองใช่แล้วก็มีเขียนเป็นพวกไดอารี่ไว้บ้างแต่ว่าแรงบันดาลใจพวกคำถามคือแรงบันดาลใจจริงๆคือนักการเมืองหญิง2 คนที่เจอกันตอนอยู่ฮาร์วาร์ดบ้างหรือว่าเดินทางบ้างเป็นอดีตนายก2 ประเทศอายุเท่าๆกับผมแล้วผมก็ถามว่าตอนนี้ไม่เล่นการเมืองแล้วทำอะไรอยู่เขาก็บอกเขาเขียน political memoir อยู่แล้วพอไปคนที่2ก็ไปประชุมที่ต่างประเทศก็เจอเขาก็บอกเขาเขียน political memoir อยู่เหมือนกัน2 คนก็คือคุณจัสซินดาอาร์เดนอันนี้ของนิวซีแลนด์แล้วก็ซาน่ามารินของฟินแลนด์ก็เป็นนายกรัฐมนตรีผู้หญิงอายุน้อยเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้เล่นการเมืองแล้วทั้งคู่เหมือนกันทุกคนเขียน political memoir กันอะไรอย่างนี้ก็เลยงั้นเราเขียนบ้างดีไหมอะไรอย่างนี้เราก็เลยเขียนมากว่าจากแรงบันดาลใจจากนักการเมืองหญิง2 คนนี้ก็มันก็เหมือนกับว่าเป็นบันทึกความทรงจำของเราบันทึกประวัติศาสตร์เพราะว่าเวลามันเกิดขึ้นในทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วไปหมดข้อเท็จจริงมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้บางทีเนี่ยมันก็ได้มาชำระในสิ่งที่เราไม่เคยบอกใครหรือว่ามาชำระในสิ่งที่เราเคยคิดไว้มันก็เป็น exercise ที่ดีต่อหัวใจนะก็คือถ้าสมมติว่าใครซื้อก็คือจะได้อ่านเรื่องราวแหละเนาะเจอร์นี่ในช่วงนั้นของพี่ทีมหรือของพรรคการเมืองด้วยหรือของภาพรวมทุกอย่างแต่ในมุมมองของพี่ใน my memory อะไรอย่างเงี้ยว่าจะเกิดขึ้นไม่มีเอาใครไปแขวนนะไม่ต้องห่วงใช้เวลาเขียนนานเท่าไหร่คะพี่เริ่มเขียน 8-9 เดือนที่แล้ว chapter สุดท้ายเนี่ยต้องให้เครดิตกับสำนักพิมพ์ Avocado เขาก็ถามมาบอกว่าพี่ถ้าคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายพรุ่งนี้พี่หมดแบบละครบ10 ปีละพี่จะทำอะไรอยู่รู้สึกยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นอันนึงที่มันต้องใช้วิสกี้หลายแก้วอยู่เหมือนกันกับเพลงที่แบบว่าเราชอบฟังแล้วก็เขียนออกมาว่าโอเคนี่คือปีที่9วันที่364พรุ่งนี้เราจะได้กลับมาทำในสิ่งที่เราค้างคาไว้แล้วเนี่ยความรู้สึกตอนนั้นมันจะเป็นยังไงก็เลยได้เขียนพูดง่ายคือพิธาเขียนจดหมายหาพิธาในอีก9 ปีข้างหน้ามันก็เป็นแชปเตอร์นึงที่ผมรู้สึกเฮ้ยมันก็เป็น exercise ที่มีความสุขที่สนุกที่แบบว่าชอบอันนี้เป็นปกแข็ง limited edition ก็จะมีไม่เยอะหน่อยอันนี้เป็นปกอ่อนใช่แล้วก็ตอนนี้กำลังแปลเป็นภาษาต่างประเทศอีก2-3 ภาษาก็คงจะทำให้ต่างชาติที่เขาอยากจะเข้าใจบ้านเมืองเราหรือเข้าใจการเมืองไทยได้เข้าใจมากขึ้นว่ามันเกิดอะไรพวกนั้นพี่ยังเชื่อว่าประเทศไทยยังมีความหวังใช่เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วล่ะไม่ใช่จบเลยอันนี้เป็นมุมมองเจอร์นี่ทางการเมืองเนาะสมมตินะว่าพี่ทิมมีโอกาสเขียนหนังสืออีกเล่มนึงทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ก่อนพี่ตายพี่ลองจินตนาการว่าพี่อยากบอกอะไรหรืออยากทิ้งอะไรไว้เขียนเสร็จแล้วตุลานี้ก็ออกแล้ว The Future of Thailand ก็คือรวมเล่มที่เขียนทุกอาทิตย์ลงมติชนว่าพี่ไปเจออะไรเจอใครที่ไหนมาบ้างก็เขียนมาตั้งปีนึงแล้วมันก็เกือบจะ50 ตอนแล้วเขาก็เลยจะรวมเล่มต่อแต่เรื่องนั้นจะเป็นเรื่องแบบ Future of Thailand เป็นเรื่องแบบ professional capacity เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นเรื่องเกี่ยวกับ AI กับการเมืองเป็นเรื่องเกี่ยวกับบริหารประเทศอื่นคนอื่นเขาบริหารกันยังไงอะไรประมาณนี้ไม่ได้มีเรื่องส่วนตัวแล้วถ้าเป็นมนุษย์คนหนึ่งแล้วพี่มีอะไรจะบอกคนที่เขาดูอยู่หนึ่งประโยคก็ได้ก็ยังคงอยากให้มีโอกาสที่ยังจะตามหาความฝันได้อย่างที่ตัวเองต้องการแล้วเมื่อมันมีความฝันที่ตัวเองต้องการแล้วก็ขอให้เอาหัวจิตหัวใจทุ่มเทไปกับมันแต่ให้เอาสมองตามไปด้วยมีอีก1 คนค่ะพี่ที่มีอะไรอยากบอกพี่เหมือนกันนี่เอาแฟนเป่าคนไหนมานี่สมมติว่าเป็นวันสุดท้ายจริงสมมติว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของพี่แล้วคนพิเศษคนนี้มี
ข้อความอะไรบางอย่างที่อยากจะบอกคุณพี่ทิมค่ะ สวัสดีน้องก้อยน้องนัตตี้น้องดรีมนะครับแล้วก็สวัสดีพี่ทิมด้วยครับตอนได้รับโจทย์มาว่าถ้าอยากคุยกับพี่ทิมเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยอยากจะพูดอะไรก็แวบแรกที่เข้ามาในหัวเลยคือไม่อยากให้เกิดขึ้นก็อยากจะคุยกับเขาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เขาเป็นพี่ชายที่ดีแล้วก็คอยนำทางชี้นำให้ผมในเรื่องต่างๆนานาอย่างที่สองที่นึกขึ้นทันทีเข้ามาในหัวเลยก็คือว่าอยากจะขอบคุณตอนที่คุณพ่อเสียใหม่ๆเนี่ยพี่ทิมก็เสียสละหลายๆอย่างแล้วก็เข้ามาเป็นผู้นำครอบครัวให้กับทั้งคุณแม่ทั้งผมเองด้วยนะฮะตอนนั้นเรารู้สึกว่าเขาเป็นพี่ก็โตกว่าต้องทำได้แต่ว่าจริงๆพอมองย้อนกลับไปเนี่ยตอนนั้นเขาเพิ่งอายุ24-25ก็ถือว่าเป็นภาระที่หนักพอสมควรนะครับแล้วเขาก็ทำได้ดีผมเนี่ยเห็นพี่ทิมเป็นต้นแบบมาตลอดตั้งแต่เด็กบางทีคิดอะไรไม่ออกหรือเจอปัญหาเนี่ยก็จะเริ่มคิดว่าถ้าเป็นพี่ทิมเจอปัญหานี้เนี่ยพี่ทิมจะแก้ยังไงพี่ทิมจะคิดยังไงจะทำยังไงตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่บางทีคิดไม่ออกก็พี่ทิมถ้าเป็นพี่ทิมจะแก้ยังไงแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้ามีพี่ชายคนนี้อยู่เนี่ยทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีอย่างที่สองเลยที่ขึ้นมาก็คือว่าได้ฟังบทสัมภาษณ์ของคุณบอยปกรณ์ที่เขาบอกว่าสิ่งที่คุณแม่เขาทิ้งไว้ให้ดีที่สุดก็คือพี่น้องผมว่าอันนี้จริงมากแล้วก็สิ่งที่คุณพ่อทิ้งไว้ให้ดีที่สุดและเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือครอบครัวอย่างที่สามที่อยากจะบอกพี่ทิมก็คือว่าไม่มีใครลบประวัติศาสตร์ได้ไม่ว่าใครจะพูดยังไงพี่ทิมเป็นผู้ชนะอย่างไม่ต้องสงสัยแล้วก็ทุกคนจะจดจำพี่ทิมไว้ในฐานะผู้ชนะครับ เขาเนี่ยแต่ก่อนไปเที่ยวผับด้วยกันเขาจะชอบนึกว่าเป็นพี่แล้วผมเป็นน้องด้วยลุกเราแบบว่าผมยาวอะไรอย่างเงี้ยผมจะสำอางแบบว่าแต่งตัวสำอางกว่าเขาจะแบบลุยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาไปเที่ยวกันไปเที่ยวจำได้เลยก่อนพ่อเสียทริปสุดท้ายเนี่ยไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้กันในครอบครัวพ่อแม่หลับแล้ว2คนหนีไปเที่ยวแสดงว่าพี่เป็นพี่น้องที่สนิทกันมากประมาณนึงจริงๆสนิทกันมากกว่านี้ได้แต่ด้วยความที่พอถึงจุดหนึ่งผมไปนิวซีแลนด์เขาอยู่กรุงเทพคริสเตียนต่อพอผมกลับมาธรรมศาสตร์เขาไปออสเตรเลียต่อพอผมไปฮาร์วาร์ดกลับมาปุ๊บเขาไปอังกฤษต่อมันแบบสลับฟันปลากันไปเรื่อยๆมามันก็เลยมันไม่ได้สนิทกันเพราะว่ามันไม่ได้เจอกันตอนนี้เขาก็เก่งกว่าตอนเด็กๆขึ้นเยอะจนกระทั่งแบบไว้ใจได้เกือบทุกเรื่องแล้วก็ตอนนี้ก็เนื่องจากว่าพอชีวิตมันเปลี่ยนไปแล้วก็ต้องเดินทางเยอะแล้วก็พี่พิมพ์ยังต้องเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นอาเทียนที่คอยดูแลพี่พิมพ์อยู่นะตอนเวลานี้สุดท้ายจริงๆนะคะคือพี่ทิมพูดอยู่หลายครั้งเนาะในรายการเราว่าแบบพี่กลัวพี่ตายแล้วประเทศไทยยังเหมือนเดิมการเมืองไทยยังเหมือนเดิมหนูเลยอยากให้พี่แบบทิ้งข้อความอะไรเอาไว้หน่อยสำหรับคนเจเนอเรชันนี้เด็ก Gen Z Gen Alpha กับเจเนอเรชันก่อนหน้านี้ขอแบ่งเป็น2กลุ่มเพราะที่ว่าพี่อาจจะมีสารที่อยากจะพูดไม่เหมือนกันนี่ฝรั่งเขาถามว่าอุตสาห์มาถึงขนาดนี้ขนาดคุณใส่เต็มที่แล้วคุณยังได้แค่ almost เองนี่คนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ยังได้แค่ almost เองนะไม่เคยมีครั้งไหนที่อยู่ในการเมืองไทยแล้วมีการเลือกตั้งแล้วคนมาใช้สิทธิ์กันถล่มทลายขนาดนี้ผมก็เลยบอกเขาว่าผมรู้สึกว่าเวลาผมมองเนี่ยผมไม่ได้มองว่ายังเหลืออีกเท่าไหร่ถึงจะชนะแต่ผมมองว่าเรามาได้ไกลสักขนาดไหนแล้วแล้วคือเราดูว่า how far we have come rather than how much we have left เนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่ายังมีอยู่มันมาไกลขนาดนี้แล้วเนี่ยคุณรู้ได้ยังไงว่าครั้งหน้ามันจะไม่ไกลกว่าเดิมวะทำไมคุณไปคิดว่ามันจะถอยหลังอ่ะคุณก็คิดว่ามันจะไปไกลกว่าเดิมก็ได้แล้วถ้าเกิดสะสมชัยชนะเล็กๆไปเรื่อยๆจนถึงเวลามันอาจจะถึง tipping point ที่มันเกิดขึ้นได้ไอ้ช่วงที่คนที่มันชอบคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันมีคนอื่นทำได้และที่เราขอมันไม่ได้ต้องแบบไม่ต้องไปไกลถึงดาวอังคารอะไรขนาดนั้นก็แค่ให้คนที่อยู่ในประเทศนี้มันสามารถที่จะอยู่ได้อย่างที่สมศักดิ์ศรีแล้วก็สมศักยภาพของประเทศก็แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะยากขนาดนั้นเพราะฉะนั้นคนที่เขาผ่านมาแล้วเขารู้สึกว่าตั้งแต่ก่อนผมเกิดนะปีที่ผมเกิด
2535พฤษภาธมิญผมก็สัก10 กว่าขวบ20 กว่าขวบ30 กว่าขวบตอนนี้40 กว่าขวบแล้วเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเพราะว่าเขาผ่านมา 4-5 ครั้งคนที่อายุเท่าพี่เนี่ยก็ผ่านมา4 ครั้งละก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วว่ะเฮ้ยเพราะอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเรามองว่าแบบจากไอ้ที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ณจุดนี้แต่ว่าเรามาไกลจนถึงขนาดนี้เนี่ยมันก็จะมีพลังคนละรูปแบบหนึ่งอะไรอย่างนี้สำหรับคนรุ่นใหม่ก็คือที่เหลือเนี่ยเป็นของพวกคุณ เพราะว่าคนที่เหลือเขาส่งกันมาได้แค่นี้ตัวผมเองก็อาจจะส่งได้แค่นี้เขายังจะเอาผมออกจากการเมืองตลอดชีวิตอยู่เลยก็เป็นหน้าที่ของคนรุ่นใหม่ที่จะเติมเลือดใหม่ให้กับประเทศแล้วก็เติมพลังงานใหม่ๆเพื่อที่จะดันให้ถึงจุดที่มันสมศักยภาพของประเทศเราให้ได้ตรงนั้นก็เป็นหน้าที่ของพวกคุณเพราะฉะนั้นในมุมนี้ก็จะได้เห็นว่าที่เราคิดว่ามันจะไกลมันก็อาจจะไม่ไกลขนาดนั้นก็ได้ทุกอย่างมันก็เป็นไปได้เสมอแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ยมันก็จะเป็นไปไม่ได้เลยจริงๆโอเคงั้นพี่ทิมมีอะไรอยากฝากหนังสืออีกสักครั้งนึงไหมคะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆนักอ่านทุกคนนะครับเป็น political memoir น่าจะเป็นเล่มแรกของผมที่เป็น political memoir นะครับเป็นบันทึกความทรงจำของสิ่งที่ไม่เคยบอกนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงตั้งแต่เป็นนักการเมืองใหม่ๆแล้วก็ช่วงที่มีการยุบสภาจนกระทั่งมาถึงยุบพรรคก็เป็นบันทึกความทรงจำของทางฝั่งผมก็จริงแต่ก็คิดว่าเป็นความจริงแล้วก็เป็นความจริงของคนไทยทุกคนที่อยู่ในช่วงนะครับที่มีการเลือกตั้งแล้วก็เป็นช่วงที่เรามีความหวังด้วยกันเพราะฉะนั้นก็เป็นโทเค็นที่คอยเตือนใจให้เราว่าเราเคยทำสำเร็จมาได้ในระดับหนึ่งเกือบละ almost ละคราวหน้านี้ก็จะได้เอานี้แล้วก็เพื่อที่จะผลักดันต่อไปเปลี่ยนจาก almost ให้เป็น already ได้ในอนาคตต่อไปขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ทิมมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับเลี้ยงข้าวไม่ต้องขอบคุณจุ๊ตรงไหนจุ๊ไหนนะข้างจุฬาเหรอ